บทที่2ตาบอดคลำช้างหนังสือธรรมชาติของสรรพสิ่งเล่มนี้ต่างจากหนังสือความรู้ทั่วๆไปหนังสือความรู้ทั่วๆไปจะเรียกว่าทั้งหมดก็ว่าได้เอาวิชาหรือความรู้เป็นตัวตั้งอันเป็นความรู้เกี่ยวกับนอกตัวทั้งสิ้นเกือบไม่มีเลยที่เพื่อเรียนรู้ให้รู้ตัวเองเมื่อไม่รู้ตัวเองก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเองและไม่ได้รับผลดีจากการเรียนรู้นั้นเช่นความสุขและอิสรภาพความสุขและอิสรภาพเกิดจากการเข้าถึงความจริงของธรรมชาติหรือธรรมชาติของสรรพสิ่งการเรียนรู้แต่สิ่งนอกตัวโดยแยกส่วนออกจากการรู้ตัวเองไม่ทำให้เข้าถึงความจริงของธรรมชาติได้จึงไม่เกิดการพัฒนาตนเองและเกิดความสุขและอิสรภาพอันเป็นผลจากการเข้าถึงความจริงของธรรมชาติในทางตรงข้ามอาจเกิดความเสื่อมเช่นเกิดความทุกข์และความขัดแย้งมากขึ้นเพราะการไม่เข้าถึงความจริงของธรรมชาติฉะนั้นในบทนี้จึงขอกล่าวถึงปัญหาใหญ่ๆของการศึกษาของมนุษย์ในปัจจุบันเสียก่อนเพื่อเป็นข้อสังวรในการที่จะศึกษาธรรมชาติของสรรพสิ่งต่อไปจะกล่าวถึงปัญหาใหญ่ๆของการศึกษาของมนุษย์ในปัจจุบัน3ประการคือ 1. การรู้และคิดแบบแยกส่วนตาบอดคลำช้าง 2. การเรียนโดยเอาวิชาเป็นตัวตั้ง 3. ปัญหาของวิทยาศาสตร์แบบเก่า 1. การรู้และคิดแบบแยกส่วนตาบอดคลำช้างนิทานเรื่องคนตาบอดคลำช้างเป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะตาบอดแต่ละคนจึงรู้จักช้างเป็นส่วนๆไม่เห็นช้างทั้งตัวคนที่คลำเจอขาก็ว่าช้างเหมือนเสาคนคลำเจอตัวก็ว่าช้างเหมือนกำแพงคนคลำเจอหูก็ว่าช้างเหมือนพัดคนคลำเจอหางก็ว่าช้างเหมือนเชือกแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่เพราะต่างยึดมั่นในรู้แบบรู้แยกส่วนของแต่ละคนการรู้แบบแยกส่วนทำให้บีบคั้นและเข้าไปสู่ความขัดแย้งถ้าตาไม่บอดและเห็นทั้งหมดคือช้างทั้งตัวก็จะเป็นอิสระเพราะการรู้ทั้งหมดไม่มีอะไรขัดแย้งกันเพราะแต่ละส่วนก็เป็นของช้างตัวเดียวกันธรรมชาติมีทั้งส่วนย่อยและความเป็นทั้งหมดความเป็นทั้งหมดมีสมบัติ properties ที่เกิดใหม่ผุดบังเกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่สมบัติของส่วนย่อยสมบัติใหม่ของอย่างหนึ่งของความเป็นทั้งหมดคือความงามความงามเกิดจากความเป็นทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะส่วนย่อยเช่นคนงามเพราะทั้งหมดถ้าแยกส่วนย่อยเป็นลำไส้ปอดตับอุจจาระปัสสาวะ
เลือดไขมันความงามก็หมดไปหรือดอกไม้ถ้าวิเคราะห์แยกย่อยออกเป็นธาตุเช่นคาร์บอนไนโตรเจนฟอสฟอรัสก็จะหมดความสวยสมบัติอีกอย่างหนึ่งของธรรมชาติคือมิติทางจิตวิญญาณหรือคุณค่าเมื่อมนุษย์อยู่กับธรรมชาติจะสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์เช่นเกิดความคิดว่าในแผ่นดินมีพระแม่ธรณีในแม่น้ำมีพระแม่คงคาในต้นไม้มีรุกขเทวดาเป็นคำที่ออกมาจากการที่มนุษย์ได้สัมผัสความศักดิ์สิทธิ์หรือคุณค่าสูงส่งหรือมิติจากจิตวิญญาณอันเป็นนามธรรมที่เหนือวัตถุเป็นความสัมพันธ์ด้วยคุณค่าและความเคารพแต่เมื่อเอาวิทยาศาสตร์เข้าวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ก็พบแต่ไนโตรเจนออกซิเจนฟอสฟอรัสไม่เห็นมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาหรือรุกขเทวดาแต่อย่างใดเมื่อไม่มีก็ไม่ต้องเคารพเมื่อไม่เคารพก็ทำลายได้เมื่อมนุษย์อวกาศชื่อเอ็ดการ์ดมิทเชลขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์มองมาเห็นโลกทั้งใบล่องลอยอยู่ในอวกาศการเห็นโลกทำให้จิตใจของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเกิดความตระหนักรู้ของความเป็นหนึ่งเดียวกันจิตใจจึงเปลี่ยนไปเกิดไมตรีจิตอันไพศาลต่อมนุษย์และธรรมชาติทั้งหมดในความจริงมนุษย์และธรรมชาติมีทั้งหมดที่ความเป็นหนึ่งเดียวแต่เพราะความไม่รู้มนุษย์คิดแบบแยกส่วนเอาตัวตนเป็นศูนย์กลางยึดมั่นในตัวตนจึงคับแคบบีบคั้นและขัดแย้งถ้าเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันก็จะหลุดออกจากความคับแคบในตัวเองเป็นอิสระมีความรักอันไพศาลและมีความสุขอย่างยิ่ง 2. การเรียนโดยเอาวิชาเป็นตัวตั้งการเรียนรู้ในโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาทั่วโลกเป็นการแยกส่วนคือแยกว่าชีวิตก็อย่างหนึ่งการศึกษาก็อย่างหนึ่งวิชาก็แยกเป็นวิชาความเป็นจริงเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันเป็นบูรณาการไม่ได้แยกเป็นวิชาคนที่จบการศึกษาออกมาก็รู้วิชาคนละแขนงดังที่เรียกว่าเป็นนักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์แล้วก็เอาศาสตร์เหล่านี้ไปใช้เป็นเครื่องมือโดยไม่เข้าใจความจริงของชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อมและก็พยายามพัฒนาแบบแยกส่วนตามกรอบวิชาของแขนงตนดังที่พัฒนาโดยเอาเศรษฐกิจเป็นตัวตั้งแล้วก็ลดทอนแยกส่วนเศรษฐกิจว่าหมายถึงธุรกิจและหมายถึงเงินการพัฒนาที่เอาเงินเป็นตัวตั้งทำให้เสียสมดุลในส่วนอื่นๆเช่นเรื่องจิตใจครอบครัวชุมชนวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมสุขภาพและเกิดวิกฤตการสังคมวิกฤตการทางสิ่งแวดล้อมและวิกฤตการในตัวมนุษย์เองในการเรียนรู้ควรจะคำนึงถึงปัญหาของการเรียนแบบแยกส่วนนี้ไว้ด้วย 3. ปัญหาของวิทยาศาสตร์แบบเก่าเรามักจะพูดกันว่าต้องสร้างความเข้มแข็งในการเรียนวิทยาศาสตร์
หรือทำอะไรให้เป็นวิทยาศาสตร์ควรต้องทราบข้อจำกัดและปัญหาของวิทยาศาสตร์ไว้ด้วยวิทยาศาสตร์เน้นที่การวัดได้แม่นยำธรรมชาติมีทั้งที่วัดได้แม่นยำและที่วัดไม่ได้แม่นยำวัตถุธรรมวัดได้แม่นยำแต่นามธรรมเช่นเรื่องจิตใจและคุณค่าหรือมิติทางจิตวิญญาณวัดไม่ได้แม่นยำการคิดแบบวิทยาศาสตร์จึงเอียงหรือแยกส่วนสนใจแต่วัตถุธรรมทอดทิ้งนามธรรมหรือคุณค่าวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ทำให้มนุษย์ขาดหรือบกพร่องในมิติทางจิตวิญญาณหรือคุณค่าความรู้ที่ปราศจากคุณค่ากำกับจึงถูกนำไปใช้ในทางอำนาจแล้วใช้อำนาจเที่ยวฆ่าฟันแย่งชิงคนทั่วโลกเกิดสงครามน้อยใหญ่และทำให้เกิดลัทธิเสพสุขทางวัตถุหรืออารยธรรมแบบวัตถุนิยมบริโภคนิยมอันขับเคลื่อนด้วยโรคจริตอันนำไปสู่วิกฤตการณ์ต่างๆทางสังคมทางวัฒนธรรมและทางสิ่งแวดล้อมฉะนั้นในการศึกษาอย่างวิทยาศาสตร์ต้องเข้าใจข้อจำกัดและปัญหาของวิทยาศาสตร์แบบเก่าวิทยาศาสตร์แบบเก่าคือการที่มองอะไรตายตัววัดได้แม่นยำทำให้แยกส่วนไปเข้าใจโลกแต่ทางวัตถุธรรมแต่วิทยาศาสตร์ใหม่ก็เริ่มตั้งแต่มีการพัฒนาทฤษฎีสัมพันธภาพและทฤษฎีควอนตัมทำให้วิทยาศาสตร์กับศาสนามาบรรจบกันวิทยาศาสตร์ควรจะนำไปสู่ปัญญาที่เข้าใจตัวเองและพัฒนาตัวเองให้เป็นคนดีขึ้นไม่ใช่วิทยาศาสตร์แบบแยกส่วนแต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เชื่อมโยงหรือวิทยาศาสตร์บูรณาการในการเรียนรู้ธรรมชาติของสรรพสิ่งพึงตระหนักรู้ถึงข้อจำกัดและปัญหาของการเรียนรู้ในปัจจุบันที่อาจทำให้เป็นเหมือนคนตาบอดคลำช้างการเรียนรู้ควรจะรู้ทั้งหมดและรู้จิตของตนด้วย